สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การสนทนาเจาะลึกข้อมูลนะคะที่เราจะมากลั่นประเด็นสำคัญจากแหล่งข้อมูลต่างๆกันค่ะสำหรับวันนี้ถ้าเนื้อหาของเราน่าสนใจมีประโยชน์ก็อาจจะแวะไปกดไลค์กันสักตอนนาทีที่ 3.30 ก็ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้มาฟังกันก่อนค่ะวันนี้เราจะมาพิจารณาข้อมูลจากการแถลงข่าวล่าสุดของทำเนียบขาวกันนะคะมีหลายประเด็นเลยที่น่าจับตามองทั้งเรื่องการปะทะกันระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายตุลาการในประเด็นอำนาจภาษีนะคะแล้วก็มีร่างกฎหมายสำคัญที่เรียกว่า One Big Beautiful Bill หรือร่างกฎหมายใหญ่ฉบับงามแล้วก็มีภาพรวมเศรษฐกิจที่น่าสนใจด้วยค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะดูเหมือนจะมีความตึงเครียดพอสมควรเลยนะคะระหว่างทำเนียบขาวกับศาลเรื่องอำนาจการกำหนดภาษีนี่แหละค่ะครับใช่ครับคือมีคำตัดสินออกมาจากศาลการค้าระหว่างประเทศนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้มาตรการทางภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งทางทำเนียบขาวก็มองว่าอันนี้เป็นการก้าวล่วงอำนาจของฝ่ายบริหารอย่างชัดเจนเลยครับอ๋อค่ะครับทำเนียบข่าวเขายืนยันนะครับว่าประธานาธิบดีมีอำนาจตามกฎหมายอยู่แล้วโดยเฉพาะกฎหมาย AIPA หรือกฎหมายว่าด้วยอำนาจทางเศรษฐกิจในภาวะฉุกเฉินระหว่างประเทศนะครับแล้วก็มีความจำเป็นด้วยทั้งด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจในการที่จะกำหนดภาษีเพื่อแก้ปัญหาขาดดุลการค้าที่มันสะสมมานานและก็เพื่อเสริมสร้างฐานการผลิตในประเทศด้วยครับคือเป็นสถานการณ์ที่ทางทำเนียบข่าวเห็นว่าต้องรีบแก้ไขนะครับ การที่ศาลเข้ามามีบทบาทในเรื่องนโยบายภาษีการค้าแบบนี้มันสะท้อนนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าเป็นเรื่องปกติของการตรวจสอบถ่วงดุลก็เป็นประเด็นเรื่องการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจอย่างที่ว่าเลยครับ คือฝ่ายบริหารมองว่าคำตัดสินนี้ แล้วก็มีคำสั่งศาลอื่นๆด้วยนะครับในหลายๆประเด็น อย่างเช่นเรื่องผู้อพยพนโยบายทางสังคม หรือการบริหารงานภายในเนี่ยเป็นการขัดขวางการใช้อำนาจบริหารที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ค่ะเข้าใจค่ะ แล้วก็แสดงความพร้อมนะครับที่จะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่การพิจารณาของศาลสูงสุดต่อไปด้วยครับ เข้าใจแล้วค่ะมาถึงอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเหมือนกัน คือร่างกฎหมาย One Big Beautiful Bill ที่บอกว่าร่างกฎหมายใหญ่ฉบับงาม ร่างนี้เนื้อหาหลักๆคืออะไรคะ หลักๆเลยนะครับคือการเสริมสร้างความมั่นคงแล้วก็ความมั่งคั่งให้กับอเมริกาครับจุดเน้นสำคัญมากๆเลยก็คือการลงทุนด้านความมั่นคงชายแดนที่บอกว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยโหครั้งใหญ่สุดเลยเหรอคะครับซึ่งเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรตำรวจอย่าง National Fraternal Order of Police แล้วก็สภาการลาดตระเวนชายแดนแห่งชาติหรือ National Border Patrol Council ด้วยครับ อืมแต่เหมือนจะมีข้อกังวลเรื่องผลกระทบต่องบประมาณด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องการขาดดุลที่มักจะเป็นประเด็นใหญ่ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ มีการประเมินจากสำนักงบประมาณรัฐสภาหรือ CBO นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานวิเคราะห์งบประมาณที่เป็นกลางของสภาคองเกรสเขาประเมินว่าร่างกฎหมายนี้อาจจะเพิ่มการขาดดุลงบประมาณได้ อ่าค่ะ แต่ทางทำเนียบขาวก็ออกมาโต้แย้งทันทีนะครับ โดยชี้ว่าการประเมินของ CBO เนี่ยตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็มีการอ้างอิงการวิเคราะห์ของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจหรือ CEA ซึ่งเป็นคณะที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเองนะครับที่วิเคราะห์ว่าถ้าหากร่างกฎหมายนี้ผ่านเนี่ยจะกระตุ้นให้เศรษฐกิจเติบโตเฉลี่ย 3% ในระยะยาว3%เลยครับแล้วก็จะสร้างรายได้เพิ่มถึง 4.1 ล้านล้านดอลลาร์แล้วก็จะไม่ทำให้การขาดดุลเพิ่มขึ้นครับ การที่สองหน่วยงานให้ตัวเลขคาดการณ์ต่างกันมากๆแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติไหมคะ หรือว่ามันมีปัจจัยอะไรเบื้องหลังเป็นพิเศษคะความแตกต่างในการประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจของนโยบายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามักจะใช้แบบจำลองทางเศรษฐกิจหรือสมมติฐานที่ต่างกันไปนะครับนอกจากเรื่องงบประมาณแล้วนะครับร่างกฎหมายนี้ยังรวมถึงการลดภาษีครั้งใหญ่เลยสำหรับชนชั้นกลางครับค่ะแล้วก็มีการผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆแล้วก็ส่งเสริมการผลิตพลังงานในประเทศด้วยครับแล้วก็ยังมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าถ้าหากร่างกฎหมายนี้ไม่ผ่านเนี่ยอาจจะนำไปสู่การขึ้นภาษีครั้งใหญ่ถึง4 ล้านล้านดอลลาร์ได้เลยครับโอ้โหก็ดูเป็นเดิมพันที่สูงเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วท่ามกลางการถกเถียงเรื่องนโยบายเหล่านี้มีสัญญาณบวกทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนออกมาบ้างไหมคะมีครับมีรายงานที่น่าสนใจออกมาพอดีเลยคือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับพุ่งสูงขึ้นมากที่สุดในรอบ4 ปีเลยครับสูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้พอสมควรจริงเหรอคะดีจังครับและความเชื่อมั่นที่ว่าเนี่ยมันครอบคลุมทุกกลุ่มเลยนะครับ
ทั้งกลุ่มอายุรายได้ และก็กลุ่มการเมืองต่างๆ นอกจากนี้ยังมีผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดชิ้นหนึ่งที่ชี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่ตอนนี้เชื่อว่าประเทศกำลังเดินมาถูกทางครับ อืก็น่าจะเป็นข่าวดีนะคะ นอกจากประเด็นในประเทศแล้ว ในการแถลงข่าวครั้งนี้มีการพูดถึงสถานการณ์ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ พอจะมีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจบ้างคะ มีพูดถึงอยู่ 2-3 เรื่องครับ เรื่องแรกคือความพยายามในการเจรจาหยุดยิงในกาซานะครับ โดยมีข้อเสนอที่ทางอิสราเอลให้การสนับสนุนอยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังรอการตอบรับจากกลุ่มฮามาสครับ ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีความคาดหวังนะครับว่าจะมีการเจรจาโดยตรงระหว่างรัสเซียกับยูเครนเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกีครับ ค่ะ การสนทนาวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพความท้าทายหลายอย่างเลยนะคะที่รัฐบาลกำลังเผชิญอยู่ ทั้งการต่อสู้ทางกฎหมายเรื่องขอบเขตอำนาจบริหาร การผลักดันร่างกฎหมายสำคัญที่มีความคาดหวังทางเศรษฐกิจสูงมาก แล้วก็การดำเนินงานทางการทูตในเวทีระหว่างประเทศด้วย ครับประเด็นที่น่าชวนคิดต่อจริงๆนะครับก็คือในสถานการณ์ที่ฝ่ายบริหารอาจจะมองว่าเป็นภาวะเร่งด่วน หรืออาจจะถึงขั้นฉุกเฉินทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคงเนี่ยการหาจุดสมดุลระหว่างอำนาจของฝ่ายบริหาร กับอำนาจของฝ่ายตุลาการ แล้วก็ผลประโยชน์ของชาติโดยรวมเนี่ยควรจะเป็นไปในทิศทางไหน คือใครควรจะมีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้าย แล้วก็ควรที่อยู่ภายใต้กรอบการตรวจสอบและถ่วงดุลแบบไหน ถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าขบคิดมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นต่างๆ ที่เราคุยกันในวันนี้ หรือมีใครกดไลค์ทันตอนนาทีที่ 3.30 บ้างไหมคะ แสดงตัวในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แบ่งปันความคิดเห็นกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ